사우디캅. สวัสดีค่ะทุกคน 우리 다 같이 성경 말씀 먼저 읽도록 하겠습니다. เดี๋ยวเรามาดูในพระคัมภีร์ 창세기 1장 4절입니다. ปฐมกาลนะคะบทที่1ข้อที่4นะคะกล่าวไว้ว่า 창세기 1장 4절 제가 읽겠습니다. 빛이 하나님이 보시기에 좋았더라. 하나님이 빛과 어둠을 나누사. พระเจ้าทรงเห็นว่าความสว่างนั้นดีและทรงแยกความสว่างออกจากความมืดค่ะอาเมน 복된 주일 예배 가운데 하나님께서 우리에게 진리와 생명의 말씀 주시기를 기도합니다. อาจารย์ขออธิษฐานนะคะให้พระเจ้าประทานพระวจนะคำแห่งความจริงและแห่งชีวิตให้แก่เราในวันนี้นะคะ 우리 옆 사람과 인사 한번 나누겠습니다. 주님을 찬양합니다. ให้ทุกคนนะคะหันไปทักทายคนข้างๆนะคะแล้วบอกว่าพระเจ้าอวยพรนะคะ 네, 주님을 기대합니다. สรรเสริญพระเจ้านะคะ 아멘. 네. 우리는 교회를 다니면서 신앙생활을 합니다. เราทั้งหลายนะคะดำเนินชีวิตแห่งความเชื่อโดยการมาคริสตจักรค่ะ 근데 여러분 신앙생활을 하시는 목적이 무엇입니까? แต่จุดประสงค์ของการดำเนินชีวิตแห่งความเชื่อคืออะไรคะทุกคน 왜 신앙생활을 하고 계십니까? ทำไมเราต้องดำเนินชีวิตแห่งความเชื่อกันคะ 베드로전서 1장 9절은 이렇게 말합니다. ใน1เปโตรนะคะบทที่1ข้อที่9นะคะได้กล่าวไว้ว่า 믿음의 결국 곧 영혼의 구원을 얻음이라. เพราะได้รับความรอดแห่งจิตวิญญาณอันเป็นผลของความเชื่อของท่าน 아멘. อาเมน 우리가 신앙생활을 하는 궁극적 이유는 바로 구원을 받기 위해서입니다. เหตุผลสูงสุดที่เราดำเนินชีวิตตามความเชื่อนะคะก็เพื่อที่จะได้ความรอดนั่นเองค่ะ 그렇다면 우리에게 구원은 왜 필요합니까? ถ้าทำอย่างนั้นนะคะทำไมความรอดจึงจำเป็นสำหรับเราคะ 당신의 삶에는 구원이 필요한 위기가 있습니까? ในชีวิตของทุกท่านนะคะมีปัญหาอะไรบ้างคะ 돈의 위기, ปัญหาด้านการเงิน 관계의 위기, ปัญหาด้านความสัมพันธ์ 건강의 위기 등등 ปัญหาด้านสุขภาพและอีกมากมายใช่ไหมคะ 우리에게는 수많은 위기가 있습니다. เราก็ต่างมีปัญหาของตัวเองในชีวิตค่ะ 그런데 그 중에서 어떤 위기 때문에 우리에게 구원이 필요한가요? แต่ในบรรดาปัญหาทั้งหมดนี้นะคะปัญหาใดที่ทำให้เราต้องการความรอดมากที่สุดคะ 바로 죄라는 위기 때문에 우리에게 구원이 필요합니다. ความรอดนะคะที่เราต้องการเพื่อที่จะขจัดปัญหาที่เรียกว่าบาปนั่นเองค่ะ 그렇다면 죄는 무엇일까요? ถ้าอย่างนั้นบาปคืออะไรคะทุกคน 우리가 흔히 말하는 살인, 거짓말, 사기 등은 죄 자체가 아닙니다. การฆ่าคนการพูดปดการช่อโกงซึ่งเรามักจะรู้กันดีว่ามันคือบาป 잘 들으십시오. แต่ฟังดีๆนะคะ 그것들은 죄의 열매, 죄의 목록, 죄의 결과라고 할 수 있습니다. สิ่งเหล่านี้นะคะเรียกว่าผลของบาปรายการของบาปแล้วก็ผลลัพธ์ของบาปค่ะ 성경에서 죄에 해당하는 원어를 보면 특정 행동을 지칭하는 것이 아니라 빗나가다라는 의미를 가지고 있습니다. หากเราดูในภาษาเดิมนะคะในภาษากรีกที่ตรงกับคำว่าบาปจะพบว่าไม่ได้หมายถึงผลของการกระทำแต่มีความหมายว่าการพลาดไปนั่นเองค่ะ 무언가로부터 빗나가다 이것이 성경이 말하는 죄입니다. การพลาดไปจากบางสิ่งคือสิ่งที่ในพระคัมภีร์เรียกว่าบาปค่ะ 그렇다면 무엇으로부터 빗나간 것일까요? ถ้าอย่างนั้นคำว่าพลาดไปนี้หมายถึงพลาดจากอะไรคะ 바로 기준입니다. นั่นก็คือการพลาดจากมาตรฐานค่ะ 어떤 기준이 있기 때문에 빗나갔다라는 말이 가능한 겁니다. เพราะว่ามีมาตรฐานอยู่เราจึงสามารถพูดได้ว่าเราพลาดไปจากมาตรฐานนั้น 기준이 없다면 빗나갔다라는 말은 불가능합니다. หากไม่มีมาตรฐานอยู่เราก็คงไม่รู้ว่าเราพลาดไปจากอะไรนะคะ 그럼 여기서 기준은 무엇입니까? แล้วมาตรฐานนั้นคืออะไรคะ 바로 하나님의 말씀 성경입니다. มาตรฐานนั้นก็คือพระวจนะคำของพระเจ้านั่นเองค่ะ 저는 이 기준 성경에서도 가장 근본이 되는 기준을 말하려고 합니다. อาจารย์นะคะอยากจะแบ่งปันมาตรฐานที่เป็นรากฐานที่สุดในบรรดาของมาตรฐานทั้งหมดให้กับเราฟัง 한국에서는 보이스피싱이 유행하고 있습니다. ทุกท่านคะช่วงนี้แก๊ง call center กำลังระบาดใช่ไหมคะ 근데 휴대폰이 없다면 보이스피싱이 가능할까요? แต่ถ้าเราไม่มีโทรศัพท์มือถือแก๊ง call center ก็จะทำอะไรเราไม่ได้ 만약에 불가능할 것입니다. เป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำอะไรเราใช่ไหมคะ 전기가 없던 시대로 돌아간다면 지금 이 세상에 있는 수많은 죄들이 없어질 것입니다. หากเราย้อนไปในยุคที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะบาปมหาศาลเหล่านี้ก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย 왜냐하면 전기를 이용하는 죄들은 모두 사라질 것이기 때문입니다. นั่นก็แปลว่าบาปทั้งหลายที่จะต้องอาศัยการใช้ไฟฟ้ามันก็จะไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นั่นเอง
여러분 그렇게 해서 계속 과거로 가서 창세기 1장과 2장이 써졌던 그 시대까지 가봅시다. ถ้าเราย้อนกลับไปสู่อดีตลงไปเรื่อยๆจนถึงยุคปฐมกาลบทที่1หรือ2เนี่ยช่วงนั้นก็จะเป็นยุคที่ไม่มีบาปเลยนะคะ 창세기 1장, 2장 그때는 죄가 없던 시대입니다. ในปฐมกาลบทที่1และบทที่2นะคะคือมาตรฐานของพระเจ้าที่มีอยู่แม้ว่าในยุคนั้นจะไร้ซึ่งบาปก็ตาม 오늘 읽었던 창세기 1장을 비롯한 2장 이곳은 특별히 죄가 없었던 시대에도 있었던 하나님의 기준입니다. รากฐานแล้วก็มาตรฐานนะคะคือปฐมกาลบทที่1และที่2นั่นเองนะคะ 그래서 기준 중에 기준, 기초 중에 기초가 바로 창세기 1장과 2장입니다. รากฐานแห่งรากฐานมาตรฐานแห่งมาตรฐานนะคะ 저는 오늘 거기서 가장 중요한 부분을 같이 나누려고 합니다. วันนี้นะคะอาจารย์จะขอหยิบยกส่วนที่สำคัญจากข้อพระคัมภีร์นั้นมาแบ่งปันนะคะ 오늘 읽었던 하나님이 보시기에 좋았더라. สิ่งที่อาจารย์จะแบ่งปันในวันนี้นะคะคือคำว่าพระเจ้าทรงเห็นว่าดีค่ะ 이 문장은 하나님께서 7일 창조를 하시는 동안 7번이나 나옵니다. ประโยคนี้นะคะปรากฏถึง7ครั้งนะคะในระหว่างที่พระเจ้าทรงสร้างโลกทั้ง7วันค่ะ 성경 어디에도 이렇게 문장이 7번이나 반복되는 곳은 없습니다. ไม่มีในข้อไหนของพระคัมภีร์หรือในบทไหนของพระคัมภีร์เลยนะคะที่จะกล่าวประโยคซ้ำๆถึง7ครั้ง 하나님이 보시기에 좋았더라. 이 문장의 의미는 무엇일까요? พระเจ้าทรงเห็นว่าดีความหมายของประโยคนี้คืออะไรคะ 첫 번째는 말 그대로 하나님이 보시기에 좋았다, 예뻤다, 멋있다 이런 뜻입니다. ประการแรกนะคะก็ตรงตามตัวอักษรเลยนะคะคือพระเจ้าทรงเห็นว่าดีงดงามและยอดเยี่ยมค่ะ 조금 더 깊이 들어가면 두 번째로 하나님의 계획대로 지어졌기 때문에 좋았다입니다. หากลึกลงไปนะคะก็จะเป็นประการที่2ค่ะคือพระเจ้าทรงเห็นว่าดีและสิ่งเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นตามแผนงานของพระองค์ 디자이너 건축가들이 자기가 계획한 대로 만들어졌을 때 좋았다라고 말할 것입니다. นักออกแบบหรือสถาปนิกนะคะจะบอกว่างานของเขาดีเมื่อออกมาตรงตามแบบที่เขาได้วางไว้ค่ะ 여기서 좀 더 깊이 들어가 보면 하나님이 보시기 좋았다의 세 번째 의미는 바로 하나님의 관점으로 봐야 좋다입니다. ให้เรามองลึกลงไปอีกนะคะในจุดนี้ก็จะเห็นประการที่3นะคะซึ่งหมายถึงพระเจ้าทรงเห็นว่าดีคือต้องมองด้วยมุมมองของพระเจ้าจึงจะเห็นว่าดีค่ะ 그냥 본다고 좋은 게 아니고 하나님의 관점으로 볼 때 좋은 것입니다. ไม่ใช่ด้วยสายตาธรรมดาของมนุษย์นะคะแต่เป็นดีเมื่อมองผ่านสายพระเนตรของพระเจ้าค่ะ 예를 들어 볼까요? ขอยกตัวอย่างนะคะ 요즘 우리 세대 중에는 젊은 세대 중에는 핸드폰에 중독된 아이들이 많이 있습니다. ในปัจจุบันนี้นะคะมีเด็กๆใช่ไหมคะที่เขาติดมือถือกันมากเลย 그 핸드폰에 중독된 친구들을 데리고 에덴 동산으로 가본다고 생각해 봅시다. เราจินตนาการดูนะคะว่าถ้าเราพาเด็กๆที่ติดโทรศัพท์มือถือเนี่ยไปไว้ที่สวนเอเดนจะเป็นยังไง 처음에는 즐겁고 신날 수 있습니다. ในช่วงแรกๆใช่ไหมคะพวกเขาก็คงจะรู้สึกสนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ 전혀 오염되지 않은 신선한 공기, 멋진 경치와 풍경, 수많은 맛있는 과일들. ๆอากาศก็บริสุทธิ์ทิวทัศน์ก็สวยงามผลไม้ก็อร่อย 세계 어느 나라에 간 것보다 더 아름다운 자연을 경험하게 될 것입니다. เขาคงได้สัมผัสกับประสบการณ์ธรรมชาติที่งดงามแล้วก็สวยงามที่สุดในโลกนี้ 그런데 2, 3일이 지나면 어떻게 될까요? แต่เมื่อผ่านไป 2-3 วันจะเกิดอะไรขึ้นคะ 안타깝게도 에덴 동산에는 전기가 없습니다. เขาคงคิดว่าน่าเสียดายจังเลยที่สวนเอเดนเนี้ยไม่มีไฟฟ้า 에덴 동산에는 인터넷도 없습니다. แล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตให้เขาด้วย 가져간 스마트폰이 전혀 작동하지 않게 됩니다. โทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่พกมาแบตก็เริ่มหมดใช้งานไม่ได้ละ 유튜브, 틱톡, 넷플릭스, 구글 게임 아무것도 할 수가 없습니다. ไม่สามารถที่จะดู YouTube ได้เล่น TikTok ได้เล่น Netflix ได้หรือแม้แต่เล่นเกมก็ทำไม่ได้ 에덴 동산에 간 이 친구들이 일주일쯤 지나면 어떤 생각을 하게 될까요? แล้วเมื่อครบ1 สัปดาห์นะคะท่านคิดว่าเด็กๆเหล่านี้เขาจะรู้สึกยังไงกับสวนเอเดนคะ 대부분 이렇게 생각할 것입니다. ส่วนใหญ่ก็คงคิดแบบนี้นะคะ 빨리 집에 가고 싶다. อยากกลับบ้านเร็วๆจังเลย 지겹다. น่าเบื่อจังเลย 힘들다. ลำบากเหลือเกิน 더 나아가 짜증난다. และบางคนอาจจะรู้สึกรำคาญ 화가 난다. แล้วก็รู้สึกโมโห 여러분 우리가 에덴 동산에 간다면 어떨 것 같습니까? แล้วถ้าเป็นพวกเราล่ะคะหากเราต้องมาอยู่ในสวนเอเดนจะเป็นยังไงคะ 우리는 과연 며칠 정도 보시기에 좋았더라라고 고백을 할 수 있을까요?
เราจะยังสามารถสารภาพหรือว่าพูดกับพระเจ้าได้กี่ครั้งคะว่าสิ่งนี้เห็นว่าดี 나는 일주일은 좋다라고 고백할 수 있다. ใคร 손 들어 보십시오. ใครคิดว่าสัปดาห์เดียวก็เลิศแหละก็ดีแหละยกมือค่ะ 일주일도 없습니까? สัปดาห์หนึ่งก็ไม่เอาเหรอคะสัปดาห์หนึ่งก็ไม่ไหวเหรอคะ 지금 일주일 한 달 이렇게 물어봐야 되는데 일주일도 안 계신가요? ตอนแรกจะถามนะคะว่าเดือนหนึ่งสัปดาห์เนี่ยถ้ามีคนยกจะถามต่อไปว่า1 เดือนไหวไหมแต่ว่าไม่ไหวก็ตั้งแต่สัปดาห์แรกแล้วเนาะ 제가 생각할 때는 에덴 동산은 한 달 정도 살고 오면 좋은 곳입니다. อาจารย์นะคะคิดว่าถ้าเราได้ไปอยู่เนี่ยเต็มที่อ่ะให้เลย1 เดือน 이해가 되시죠? เข้าใจได้ไหมคะว่าสำหรับอาจารย์เนี่ยอาจารย์คิดว่าเต็มที่อาจารย์น่าจะอยู่ได้ประมาณ1 เดือน 하나님의 보시기에 좋았다라는 말은 철저히 하나님의 관점, 하나님의 시각으로 봐야지만 좋은 것입니다. ดังนั้นนะคะคำว่าพระเจ้าทรงเห็นว่าดีนั้นคือการที่เราต้องมองด้วยมุมมองและสายพระเนตรของพระเจ้าจึงจะเห็นว่าดีค่ะ 내 눈에는 얼마든지 안 좋게 보일 수도 있고 ในสายตาของเรานะคะสิ่งต่างๆอาจจะดูไม่ดีเลยก็ได้ 내 눈에는 처음에는 좋게 보였다가도 또 나중에는 나쁘게 보일 수도 있습니다. หรือในตอนแรกเราอาจจะรู้สึกว่ามันดีนะแต่ว่าหลังจากนั้นไปก็อาจจะดูเลวร้ายในสายตาเราก็ได้ 그렇기 때문에 하나님이 보시기에 좋았다라는 이 문장의 최종적 의미는 다음과 같습니다. ดังนั้นนะคะความหมายสุดท้ายของคำว่าพระเจ้าทรงเห็นว่าดีนั้นคืออะไรคะ 하나님만이 나에게 선한 것이 무엇인지 아신다. พระเจ้าเท่านั้นที่ทรงทราบว่าสิ่งใดดีสำหรับเราค่ะ 다시 한 번 더. 하나님만이 나에게 선한 것이 무엇인지 아신다. อีกครั้งนะคะพระเจ้าเท่านั้นที่ทรงทราบว่าสิ่งใดดีสำหรับเรา 아멘. อาเมน 혹시 PPT 제가 해달라고 했는데 있나요? 있나요? 우리 한번 다 같이 읽어볼까요? 맞나요? 올리가 노스 ตู้เดี๋ยวมาเจอ 맞아요? เนี่ย 우리 다 같이 한번 읽어볼까요? อ่านพร้อมกันอ่านด้วยกันนะคะ3 4 한 번만 더 읽어볼까요? 한 번만 더. อีกครั้งนะคะ3 4 아멘. 아멘. 우리는 내가 보기에 좋은 것을 선택하고 내가 보기에 안 좋은 것을 피하려고 합니다. เราเลือกสิ่งที่ดูดีในสายตาเราและหลีกเลี่ยงสิ่งที่ดูไม่ดีในสายตาเราใช่ไหมคะ 혹시 반대로 하신 분 있으신가요? มีใครไหมคะที่ทำตรงข้ามที่เรามองว่าดีแล้วเรามองว่าเราไม่ทำดีกว่ามันไม่ดีมีไหมคะ 아마 없을 것입니다. น่าจะไม่มีใช่ไหมคะทุกคนจะคิดว่าอันนี้ดีเราก็ทำเราก็มองว่าดีไม่ดีก็ไม่ดีใช่ไหมคะ 사람은 그 상태가 어떠하든지 자신이 보기에 좋은 것을 선택하고 자신이 보기에 좋지 않은 것을 피하려고 합니다. มนุษย์เรานะคะไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามนะคะย่อมปรารถนาเลือกสิ่งที่ตนเองเห็นว่าดีและพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่ตนมองว่าไม่ดีค่ะ 혹시 표를 하나 더 보여주시겠습니까? 그 다음 표. ดังนั้นเราจึงอธิษฐานโดยมอง2 สิ่งนี้ได้ไหมคะ 그 선, 악 이렇게 있는 그거 혹시 없나요? 없나요? 그 표 PPT. 만들어 달라고 했는데 없어요? PPT 없어요? 많이 이거 이거 맞아요? 이거요. 요 표 만들어 달라고 한 거. อันที่มันเป็นตารางอะค่ะอันนี้이거 맞아요. 표 이렇게 이거, 만들어. 이거, 이렇게 이거로, 만들었군요. 이거로. 네네네. 인간은 내가 볼 때 좋은 것을 선택하고 내가 볼 때 안 좋은 것을 피합니다. อันนี้นะคะคือฝั่งมนุษย์ใช่ไหมคะฝั่งของสายตาทางโลกนะคะเราก็จะมองว่าสิ่งไหนดีกับเราเราก็เลือกสิ่งนั้นสิ่งไหนไม่ดีกับเราเราก็จะเลี่ยงสิ่งนั้น 근데 여러분 인생을 살다 보면 실제로 어떤 결과가 나타나냐면 내가 보기에 좋았던 것이 좋을 때도 있지만 안 좋을 때도 있고 บางทีเรามองใช่ไหมคะว่าสิ่งที่มันดีสำหรับเราเนี่ยมันก็อาจจะดีในสายตาพระเจ้าด้วยแต่บางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้ดีในสายตาพระเจ้าหรือเปล่า 그리고 내가 보기에 안 좋았던 것이 안 좋을 때도 있지만 좋을 때도 있습니다. บางครั้งในสายตาของพระเจ้านะคะที่เรามองว่าดีเนี่ยพระเจ้าก็อาจจะมองว่าดีด้วย แต่บางครั้งในสายตาของพระเจ้าสิ่งใดก็ตามที่เรามองอาจจะมองว่าสิ่งนี้ไม่ดีเลยอะแต่พระเจ้าอาจจะมองว่าดีก็ได้ 우리는 내가 보기에 좋은 것과 내가 보기에 안 좋은 것을 가지고 기도하지만 เราจะมองทั้ง2 สิ่งและอธิษฐานไปด้วยกันไหมคะ 하나님은 내가 보기에 좋은 것이 좋은 것도 있고 안 좋은 것도 있고
내가 보기에 안 좋은 것이 안 좋은 것도 있고 좋은 것이 있는 이 네 가지를 보고 말씀하십니다. จริงๆแล้วมันมี4ทางเลือกนะคะบางทีเนี่ยสิ่งที่เรามองว่าดีพระเจ้าอาจจะมองว่าดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ในสิ่งที่เรามองว่าไม่ดีมันอาจจะไม่ดีในสายตาเราพระเจ้าก็อาจจะมองว่าไม่ดีก็ได้แต่ก็อาจจะมองว่าดีก็ได้มันมีอยู่4ทางเลือกนะคะ 그러니까 나의 기도와 하나님의 말씀이 다를 때가 있다는 것입니다. ดังนั้นนะคะเวลาที่เรามองด้วยสายตาเราบางทีมันมีทางเลือกอื่นของพระเจ้าอยู่นะคะ 다시 돌아가서 내가 볼 때 선한 것이 하나님이 보실 때 선할 때도 있지만 악할 때도 있습니다. สิ่งที่ดูดีในสายตาเราอาจจะเป็นสิ่งที่ดีในสายพระเนตรของพระเจ้าด้วยแต่บางครั้งก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีในสายตาของพระเจ้า 내가 볼 때 안 좋은 것이 하나님이 보실 때 안 좋을 때도 있지만 좋을 때도 있습니다. สิ่งที่เรามองว่าไม่ดีในสายตาเราบางครั้งก็อาจจะไม่ดีในสายตาพระเจ้าแต่บางครั้งมันก็อาจจะดีในสายตาของพระเจ้าเหมือนกัน 하나님과 나의 시각이 일치할 때는 문제가 없습니다. เมื่อมุมมองของเรากับพระเจ้าตรงกันมักจะไม่เกิดปัญหาแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะ 문제는 하나님과 나의 시각이 일치하지 않을 때가 문제입니다. แต่ปัญหาจะเกิดขึ้นเมื่อสิ่งที่เรามองว่าดีมันดันสวนทางกับสิ่งที่พระเจ้ามองว่าดี 아까 설명드렸듯이 이거 없는 거예요? 다시 아까 설명드렸듯이 나는 보기에 좋다라고 말하는데 하나님은 안 좋다라고 말할 수 있고 ถ้าเรามองว่าสิ่งนี้ดีแต่พระเจ้าบอกว่าสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ดีล่ะ 나는 안 좋다라고 말하는데 하나님은 좋다라고 말씀하실 수 있다는 것입니다. ในบางสิ่งที่เรามองว่าสิ่งนี้ไม่ดีไม่โอเคสำหรับเราแต่พระเจ้าบอกว่าสิ่งนี้ดีนะ 그렇게 된다면 나의 기도는 어떻게 되어야 하나요? แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นล่ะคะเราจะมองว่าสิ่งไหนดีคะ 반드시 수정되어야 합니다. คำอธิษฐานนั้นต้องถูกปรับเปลี่ยนไปนะคะ 하나님이 보시기에 좋다는 것에 나의 기도가 맞춰져야 합니다. เราต้องอธิษฐานให้ตรงกับสิ่งที่พระเจ้าทรงเห็นว่าดีค่ะ 그래서 우리 기독교에는 자기 부인이 있는 것입니다. นี่คือเหตุผลว่าทำไมคริสเตียนของเรานะคะถึงมีการที่เรียกว่าปฏิเสธตัวตนเก่า 다른 종교는 겉으로는 자신을 낮추는 것 같지만 ความเชื่ออื่นนะคะมักจะดูเหมือนจะทอมตนแล้วก็แบบลดตัวลงมาเชื่อฉันสิอะไรอย่างนี้ 본질은 결국 내가 원하는 걸 내놔입니다. แต่สุดท้ายแล้วนะคะแก่นแท้ของความเชื่ออื่นนะคะเขาจะมักจะบอกว่าจงเอาสิ่งที่ฉันต้องการมาให้ฉัน 그게 종교 샤머니즘의 본질입니다. นั่นคือแก่นแท้ของความเชื่อในรูปแบบของไสยศาสตร์หรืออาจจะเป็นในมุมมองของลัทธิร่างทรงนะคะ 그러나 기독교는 내가 원하는 걸 내놔가 아닙니다. แต่สำหรับคริสเตียนนะคะไม่ใช่การบอกว่าจงเอาสิ่งที่ฉันอยากได้มาให้ฉัน 아버지의 뜻이 하늘에서 이루어진 것 같이 땅에서도 이루어진 것이 바로 우리가 믿는 기독교입니다. คริสเตียนเรานะคะมีความเชื่อว่าพระประสงค์ของพระบิดาจะสำเร็จในโลกเหมือนในสวรรค์ 예를 한번 들어보겠습니다. อาจารย์จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ 고린도 후서 12장 7절에서 9절을 보면 사도 바울이 하나님께 기도합니다. ใน2โครินธ์นะคะบทที่12ข้อที่7ถึง9นะคะเราจะเห็นอาจารย์เปาโลอธิษฐานต่อพระเจ้า 사도 바울에게 육체의 가시가 있었다는 것입니다. นั่นคือการบอกว่าท่านมีหนามในเนื้อ 학자들은 그것이 아마 간질 아니면 안질이라고 봅니다. เหล่านักวิชาการนะคะคาดเดากันไปว่าสิ่งนี้มันคืออะไรโรคลมบ้าหมูหรือเปล่าหรือว่าเป็นโรคทางสายตา 솔직히 사도 바울처럼 충성 헌신하는 사람이면 하나님께서 고쳐주셔야 되지 않나요? ในความเป็นจริงแล้วคนที่ทรงสัตย์ซื่อนะคะแล้วก็ทุ่มเทอย่างอาจารย์เปาโลเนี่ยพระเจ้าควรจะรักษาให้หายไม่ใช่หรือเปล่า 그런데 하나님께서는 내 은혜가 내게 족하다고 말씀하십니다. แต่แทนที่พระเจ้าจะรักษาให้อาจารย์เปาโลหายพระเจ้ากลับตัดกับเปาโลว่าการมีพระคุณของเราก็เพียงพอกับเจ้าแล้วใน2โครินธ์บทที่12ข้อที่9ค่ะ 사도 바울이 자신의 병 때문에 기도했습니다. 왜냐하면 그 병이 자기가 볼 때 안 좋은 것이기 때문입니다. ถ้าเราดูจากตารางเมื่อสักครู่ของอาจารย์นะคะอาจารย์ก็จะอธิบายไปก่อนแล้วว่าถ้าในมุมมองของอาจารย์เปาโลอาจจะอธิษฐานด้วยความเจ็บปวดของเขานะคะ 그런데 하나님께서는 뭐라고 말씀하신다고요? เพราะว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยมองว่าโรคภัยมันไม่ใช่สิ่งดีสำหรับเขา 내 은혜가 내게 족하다. แต่ในสายพระเนตรของพระเจ้าบอกว่าแค่พระคุณของเราก็เพียงพอแล้ว
다시 말하면 하나님이 보시기에 좋았다라는 말입니다. ถ้าให้พูดอีกครั้งหนึ่งก็คือพระเจ้าทรงบอกว่าสิ่งเนี้ยดีแล้ว 이상하지 않습니까? 없는 말이에요. 거기 이상하지 않습니까? เข้าใจใช่ไหมคะ 근데 사도 바울이 반응이 놀랍습니다. ถึงมันจะดูแปลกแต่ว่าอาจารย์เปาโลเขาก็ทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอก 성경을 읽어보면 자신은 이걸로 3번 기도했다는 겁니다. อาจารย์เปาโลนะคะอธิษฐานเรื่องนี้ถึง3 ครั้งนะคะ 그런데 주님께서 내 은혜가 내게 족하다라고 말씀하시니까 더 이상 기도하지 않았다는 겁니다. เมื่อพระเจ้าตัดกับอาจารย์เปาโลนะคะว่าแค่พระคุณของเราก็เพียงพอแล้ว สิ่งนี้ดีสำหรับเจ้าแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคืออาจารย์เปาโลไม่อธิษฐานเรื่องนี้อีกเลยค่ะ 저는 믿음이 부족해서 그런지 모르지만 천국 가면 바울에게 꼭 물어보려고 합니다. ตอนที่เราอาจมีความเชื่อน้อยนะคะเราอาจจะอยากไปสวรรค์แล้วไปถามอาจารย์เปาโลว่าท่านอธิษฐานแบบนี้หรอ 진짜 3번만 기도했냐고. อาจารย์อธิษฐานแค่3 ครั้งจริงๆหรอ 혹시 30번을 잘못 기록한 건 아니냐고. หรือว่าอาจารย์เปาโลอธิษฐาน3 ครั้งจริง 몇 번 기도했을 것 같으세요? 사도 바울이. ๆ ถ้าเป็นเราเนี่ยเกิดโรคแบบนี้เราจะอธิษฐานกี่ครั้งคะ 정말 3번만 기도한 걸 믿으세요? มีใครเชื่อบ้างคะว่าอาจารย์เปาโลอธิษฐานแค่3 ครั้ง 안 믿으세요? ไม่มีใครเชื่อเลยเหรอคะว่าอาจารย์เปาโลอธิษฐาน3 ครั้งมีอาจารย์ 이제 저보다 믿음이 더 좋으십니다. เป็นผู้มีความเชื่อนะคะ 제가 안 믿는다는 말이 아니라 안 믿는다는 말이 아니라 ไม่ใช่ว่าคนที่ไม่เชื่อไม่ผิดนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าคนที่ไม่ยกมือคือไม่เชื่อนะคะ 정말 신기하다는 말입니다. แค่รู้สึกว่าเป็นการอธิษฐานที่อัศจรรย์มากอธิษฐานที่มันรู้สึกพิเศษมากๆที่อาจารย์เปาโลอธิษฐานแค่3 ครั้ง 여러분 사도 바울이 안 아파서 기도를 그만한 거일까요? 안 아파서? มีใครไหมคะที่ 여기 이거예요. 안 아파서요? ทำไมคะถ้าหากเราหายป่วยแล้ว อาจารย์เปาโลไม่อธิษฐานต่อเพราะอะไรคะเพราะว่าอาจารย์เปาโลหายป่วยแล้วหรือเปล่าคะ 안 불편해서 기도를 안 한 건가요? หรือว่าเป็นเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้ลำบากอะไรแล้วเลยไม่อธิษฐานต่อคะ 아닙니다. ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ 하나님이 보시기에 좋았다라고 선언하셨기 때문입니다. แต่เป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงตรัสกับอาจารย์เปาโลว่าพระองค์ทรงเห็นว่าดีแล้วนั่นเอง 여러분 나에게 고치기 어려운 병이 있다면 ทุกท่านคะหากว่าท่านหรือว่าทุกท่านเนี่ยมีโรคที่รักษายาก 날 너무 힘들게 하는 일이 있어서 기도를 했는데 หรือมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจอย่างแสนสาหัส 하나님께서 선하다라고 말씀하시면 และเมื่อ 말씀- และเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าบอกว่ามันคือสิ่งดีนะ 기도를 더 이상 안 하실 수 있겠습니까? ท่านจะหยุดอธิษฐานสิ่งนั้นไหมคะ 여러분에게 하나님은 어떤 분이십니까? สำหรับเราแล้วพระเจ้าคือผู้ใดคะ 하나님은 선한 분이십니까? พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ประเสริฐใช่ไหมคะ 아멘. 하나님은 선한 분이십니까? พระเจ้าทรงดีจริง ๆสำหรับเราใช่ไหมคะ 여러분 아까 이 표를 보시면 ถ้าดูจาก PPT ตารางของอาจารย์เมื่อสักครู่นะคะ 아까 제가 말씀드렸던 대로 내가 볼 때 좋은 것과 내가 볼 때 안 좋은 것이 있는데 각각 하나님 보실 때 좋을 수도 있고 안 좋을 수도 있고 하나님 보실 때 좋을 수도 있고 안 좋을 수도 있습니다. ถ้าเรามองสิ่งไหนว่าดีบางทีมันก็มีอย่างที่บอกไปว่าคำตอบ4 อย่างใช่ไหมคะเรามองว่าดีมันดีจริงสำหรับเราแล้วก็สำหรับพระเจ้าด้วย เรามองว่าดีแต่พระเจ้าอาจจะมองว่าไม่ดีก็ได้ 하나님이 선하시다는 말은 나와 일치할 수도 있지만 나와 일치하지 않을 수도 있다는 말이 되는 것이죠. 이해가 되세요? บางครั้งใช่ไหมคะที่พระเจ้าอย่างเหตุการณ์อาจารย์เปาโลเมื่อกี้ใช่ไหมคะพระเจ้าบอกว่ามันดีนะ แต่ว่าถ้าเราเป็นในสายตามนุษย์อะเราอาจจะมองว่ามันดีเหรอเราก็อาจจะมีความสงสัยว่ามันดีจริงๆใช่ไหมแต่พระเจ้าทรงบอกว่ามันดี 왜냐하면 내가 보기에 안 좋아도 하나님은 좋다라고 하실 수 있는 분이잖아요. มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นใช่ไหมคะว่า เรามองว่ามันไม่ดีหรอกแต่พระเจ้าบอกว่ามันดีข้าเจ้าคือพระเจ้าเห็นว่าดีแล้ว 하나님이 선한 분이시기 때문에 하나님이 선하신 분이기 때문에 여러분 삶 가운데는 여러분이 볼 때 좋은 일과 여러분이 볼 때 안 좋은 일이 끊임없이 일어나는 것입니다. มันจะมีคำถามมากมายแล้วก็คำตอบอีกหลายทางที่เราจะเจอเมื่อเราอธิษฐานกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ
이해가 되시나요? เข้าใจใช่ไหมคะเข้าใจไหมคะหรือว่า 사도 งง 바울이 말했듯이 내가 볼 때 안 좋은데 하나님이 좋다라고 하시잖아요. อย่างเหตุการณ์อาจารย์เปาโลอย่างเงี้ยอาจารย์เปาโลอธิษฐาน3 ครั้งเพราะอาจารย์เปาโลเห็นว่าโรคภัยเนี้ยมันไม่ดี แต่พระเจ้าบอกกับอาจารย์เปาโลว่ามัน 분명히 เป็นสิ่งที่ 나는 ดี 분명히 나는 내가 볼 때 안 좋은 일을 당했지만 하나님 볼 때는 선한 일을 나는 당하고 있는 것입니다. บางครั้งเรามองเหตุการณ์ว่าเอามันออกไปจากฉันเหตุการณ์นี้มันไม่โอเคสำหรับฉันแต่พระเจ้าบอกว่ามันดีแล้ว 욥도 마찬가지입니다. 욥. โยบโยบเนี่ย 욥도 마찬가지입니다. 자신이 볼 때 안 좋은 일이었지만 그것은 하나님의 선하신 일의 결과였습니다. เรารู้จักโยบใช่ไหมคะโยบก็เจอเหตุการณ์หลายอย่างใช่ไหมคะซึ่งโยบก็มองว่ามันไม่ดีเขาทรมานแต่พระเจ้าบอกว่ามันดีแล้ว 사도 바울은 다시 돌아가서 사도 바울은 디모데전서 4장 4절에서 이렇게 선언합니다. 디모데전서 4장 4절에서 감사함으로 받으면 버릴 것이 없나니. อาจารย์เปาโลนะคะได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าใน1 ทิโมธีนะคะบทที่4ข้อที่4บอกว่าถ้ารับด้วยความขอบพระคุณก็ไม่มีอะไรต้องทิ้งเลย 이 말이 무슨 말입니까? เข้าใจคำนี้ไหมคะ 내가 보기에 좋은 거를 하나님이 보시기에 좋다고 하는 것, 그것은 당연히 내가 받아야 되는 것이고, ถ้าเรารับสิ่งนั้นด้วยความขอบพระคุณ 설령 내가 보기에 좋지 않을지라도 하나님이 보시기에 좋다라고 하면 그건 역시 내가 받아야 된다는 것입니다. ต่อให้เรามองว่าสิ่งนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่มันดีสำหรับเรา แต่พระเจ้าบอกว่ามันดีให้รับสิ่งนั้นมาด้วยใจที่ทอมลงและขอบพระคุณพระเจ้าค่ะ 아멘이십니까? อาเมน 하나님께서 정말 선하신 분이시라면 당신의 인생에서 버릴 수 있는 것은 없습니다. หากเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงแสนดีจริงๆย่อมไม่มีสิ่งใดที่ในชีวิตของเรานั้นจะต้องทิ้งไปเลยค่ะ 다만 그것이 누구의 손에 올려질 것인가? 그것이 우리의 문제입니다. เพียงแต่ว่าสิ่งนั้นจะถูกวางไว้ในมือของใครนั่นคือปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับเรา 전부 주님의 손에 올려져야 한다는 것입니다. ทุกสิ่งที่ถูกวางไว้ในพระหัตถ์ของพระผู้เป็นเจ้ามักดีเสมออาเมนไหมคะ 우리 인생의 좋은 것도 우리 인생의 나쁜 것도 전부 주님께 올려져야 합니다. สิ่งทั้งสิ่งที่ดีในชีวิตหรือแม้แต่สิ่งที่ไม่ดีในชีวิตทุกอย่างต้องถวายคืนแด่พระองค์ 우리는 사용할 수 없지만 주님은 사용하실 수 있습니다. เราต้องใช้ประโยชน์จากมันให้ได้นะคะถึงแม้ว่าบางทีเราอาจจะมองว่ามันไม่มีประโยชน์กับเราแต่ว่าพระเจ้าทรงใช้มัน 우리는 살릴 수 없지만 주님은 살리실 수 있습니다. บางครั้งนะคะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรในชีวิตไม่ได้ช่วยอะไรในชีวิตเราเลยแต่พระเจ้าทรงบอกว่ามันช่วยเราได้ 여러분 사도 바울 이거 없는 거예요? 여러분 사도 바울이 사도 바울이 눈이 아파서 자기가 아파서 이것이 좋지 않기 때문에 이제 기도를 했는데 하나님이 내 은혜가 내게 족하다고 말씀하셨습니다. บางครั้งใช่ไหมคะสมมุติเรารู้สึกเจ็บตาเราอธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าลูกเจ็บตาพระเจ้าช่วยเอาโรคนี้ออกไปจากลูกหน่อยแต่ว่าพระเจ้าทรงบอกว่ามันดีแล้วมันดีกับเจ้า 여러분 근데 사도 바울에서 인생이 도대체 바뀐 게 뭔가요? 하나님이 말씀하셨는데 그렇게 내 은혜가 내게 족하다 말씀하셨는데 사도 바울에서 인생에서 바뀐 게 무엇인가요? เราจะทำยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นถ้ามันเป็นเราลองทุกคนลองคิดดูว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นอย่างทุกวันนี้ที่เราป่วยอยู่แล้วเราอธิษฐานไป 여전히 몸이 아픕니다. เรารู้สึกมันเจ็บอะพระเจ้าลูกเจ็บเหลือเกิน 여전히 불편합니다. เรารู้สึกว่ามันลำบากกับการใช้ชีวิตของเรามาก 그러나 사도 바울이 얻은 것이 한 가지 있습니다. 받은 것이 한 가지 있다. และเราก็พระเจ้าก็บอกมาแค่พระคำเดียว 그것은 무엇이냐면 바로 지금 이 상황을 견디고 이겨낼 힘을 얻었다는 것입니다. ถ้าเราอธิษฐานแล้วเราตั้งใจอธิษฐานกับสิ่งนี้แล้วเรารับพระคำของพระเจ้ามา 하나님이 여러분한테 말씀을 주실 때 그 말씀이 그 말씀이 우리의 환경과 상황을 변화시킬 수도 있지만 그렇지 않을지라도 변화시키지 않을지라도 그 말씀은 우리를 변화시킵니다. บางครั้งนะคะเราอาจจะหายจากโลกนั้นแต่บางครั้งการที่เราหายอ่ะมันไม่ใช่พระคำที่มาจากพระเจ้าก็ได้ 그러니까 사도 바울은 그것을 감사로 고백할 수 있는 것입니다.
ถ้ามันไม่ได้มาจากพระเจ้าแล้วเราขอบคุณเราจะรู้ไหมว่าเราต้องขอบคุณใครคะ 왜냐하면 내 상황은 변하지 않았지만 나는 그것을 견딜 힘을 얻었기 때문에. เราต้องทำยังไงเมื่อเราเจอเหตุการณ์แบบนั้น เพราะฉะนั้นเราควรที่จะขอบคุณพระเจ้าในทุกสถานการณ์ใช่ไหมคะ 내가 보기에 좋은 것과 내가 보기에 안 좋은 것이 중요한 것이 아니라 สิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับเหตุการณ์ 하나님이 무엇을 좋다라고 말씀하시냐가 중요하다는 것입니다. สิ่งที่สำคัญคือพระเจ้าทรงมองว่าสิ่งนั้นดีแล้วนั่นคือสิ่งที่สำคัญค่ะ 거기에 우리 모든 시선과 마음을 집중시켜야 됩니다. เราต้องขอบพระคุณพระเจ้าด้วยใจที่ขอบพระคุณนะคะในทุกสถานการณ์ 그것을 믿음으로 붙들어야 됩니다. นั่นคือการเดินตามทางความเชื่อของเรานั่นเองค่ะ 그렇게 될 때 이 말씀은 우리에게 살아있는 말씀이 되어서 우리한테 힘과 능력을 줍니다. 그러니까 하나님이 보시기에 좋은 것을 붙들 때 그 주시는 말씀이 우리한테 힘과 능력이 된다. การที่เราเกาะเขาเรียกอะไรนะคะเหมือนเรายึดพระวจนะคำของพระเจ้าไว้อย่างดีเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีเรี่ยวแรงในการที่เราจะดำเนินชีวิตตามความเชื่อของเราของที่เรามีต่อพระเจ้าต่อไปค่ะ 이것이 하나님 보시기에 좋았더라라는 말씀의 의미입니다. นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าเราเห็นว่าสิ่งนั้นดีแล้ว 그냥 내가 보기에 좋은 대로 잘 된다는 것이 아니라 ไม่ใช่ว่าเราจะใช้ชีวิตตามความเชื่อที่เรามองเห็นว่าดีอย่างเดียว 내가 보기에 좋든 내가 보기에 좋지 않든 하나님이 보시기에 좋은 것을 선택할 때 สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ใช่ว่าเรามองว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีแต่คือสิ่งไหนที่พระเจ้ามองว่าดีนั่นเอง 우리는 환경과 상황에 상관없이 우린 이길 힘을 얻게 된다는 것입니다. ไม่ว่าเราจะสถานการณ์ใดก็ตามนะคะให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าและให้พระเจ้าทรงตอบว่าสิ่งไหนคือสิ่งดีสำหรับเราค่ะ 다시 돌아가서 사사기는 อดิสวย 사사기는 사사기는 이스라엘 백성들의 타락한 혼돈한 신앙생활이 나옵니다. ในพระคัมภีร์นะคะในพระคัมภีร์ผู้วินิจฉัยนะคะเราจะเห็นชีวิตแห่งความเชื่อที่เสื่อมทรามลงและวุ่นวายของชาวอิสราเอลใช่ไหมคะ 타락의 본질은 아주 단순합니다. แต่แก่นแท้ของการเสื่อมนั้นเรียบง่ายมากค่ะ 자기의 소견에 옳은 대로 행하였더라. นั่นก็คือชาวอิสราเอลต่างทำสิ่งที่ตนเองเห็นว่าดี 자기 보기에 좋은 대로 행하였더라. ชาวอิสราเอลนะคะทำในสิ่งที่เขามองว่าสิ่งเนี้ยมันดีสำหรับเขา 여러분 신앙이 성숙해진다는 것은 무슨 뜻입니까? แต่พอเวลาผ่านไปเกิดอะไรขึ้นคะ 많은 섬김과 봉사가 아닙니다. มันไม่ได้ดีอย่างที่เขาคิดใช่ไหมคะ 나의 삶의 전 영역에서 점점 하나님이 보시기에 좋았더라가 이루어지는 것입니다. แต่คือการที่คำว่าพระเจ้าทรงเห็นว่าดีนั้นจะค่อยๆสำเร็จขึ้นก็ต่อเมื่อเราเชื่อฟังพระองค์ 라이즈 오브 탤런트도 단순합니다. เช่นเดียวกันค่ะในโครงการหรือว่าโปรเจกต์ Rise Up Thailand เนี่ยก็เรียบง่ายเหมือนกัน 한국 사람을 위한 것이 아닙니다. Rise Up นะคะไม่ใช่โครงการหรือว่าอะไรที่จัดขึ้นมาเพื่อคนเกาหลีนะคะ 태국 사람을 위한 것도 아닙니다. แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่จัดขึ้นมาเพื่อคนไทยด้วยค่ะ 하나님이 보시기에 좋은 것이 되어야 합니다. แต่สิ่งสำคัญคือเราทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าค่ะ 이 라이즈 오브 탤런트 기간 동안에 오직 하나님이 보시기에 좋았더라는 그 말씀이 우리 가운데 임해야 합니다. ช่วง Rise Up นะคะจะต้องเป็นการจัดเตรียม Rise Up เนี่ยค่ะช่วงเวลาทั้งหมดเนี่ยทุกสิ่งที่จัดเตรียมจะต้องเป็นการอธิษฐานแล้วก็เป็นคำตอบที่มาจากพระเจ้านะคะ 그것이 아니라면 우리가 여기에 올 이유가 없는 것입니다. หากไม่ใช่เพราะพระเจ้าทรงบอกว่าสิ่งนี้ดีแล้วจะไม่เกิดโครงการ Rise Up ขึ้นมาเลยค่ะ 우리의 예배는 누구를 위한 것입니까? เรานมัสการก็จัดขึ้นเพื่อใครคะ 하나님이 보시기에 좋았더라라는 예배가 되어야 됩니다. เราจัดขึ้นเพราะว่าเราต้องการที่จะนมัสการพระเจ้าที่พระองค์ทรงบอกว่าพระองค์เห็นว่าดีแล้ว 그것이 없는 우리끼리 좋은 것은 아무 의미가 없는 것입니다. หากดีแค่ในของที่พวกเรามองด้วยสายตาของเราเนี่ยสิ่งนั้นก็ไม่มีความหมายค่ะ 우리 PPT 한번 띄워주시겠습니까? 그 하나님만이 나에게 선한 게 뭔지 아신다? อาจารย์ขอ PPT อีกรอบนึงค่ะ 우리 한번 다 같이 한번 고백해 볼까요?
라- 읽어보겠습니다. 싸움씨. 한 번 더 읽겠습니다. อีกครั้งนะคะ 싸움씨. 하나님만이 나에게 선한 것이 무엇인지 아신다. พระเจ้าเท่านั้นนะคะที่ทรงทราบว่าสิ่งใดดีสำหรับฉัน 그렇기 때문에 우리의 결단은 다음과 같습니다. ดังนั้นนะคะนี่คือการตัดสินใจของเราค่ะ 내 눈에 보기에 좋든지 내 눈에 보기에 좋지 않든지 상관없이 ไม่ต้องสนใจว่าสิ่งใดดีสิ่งใดไม่ดีในสายตาของเรา 오직 선한 목자 되신 주님만을 신뢰하고 따라가는 것. แต่จงอธิษฐานและติดตามในพระวจนะที่พระเจ้าทรงบอกว่าสิ่งนั้นดีสำหรับเรา 아멘. อาเมน 오직 예수님만을 따라가길 소원합니다. อธิษฐานกับพระเจ้าทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าดีนะคะ 오직 주님의 말씀을 듣고 신뢰하며 따라가기를 소원합니다. ขอให้เราวางใจในพระองค์นะคะ ผู้ที่ทรงเป็นพระผู้เลี้ยงที่ดีเลิศของเรานะคะ และทำตามสิ่งที่พระองค์ทรงเห็นว่าดีอย่างสิ้นสุดชีวิตของเรานะคะอาเมน 아멘. 우리 다 같이 잠깐 기도하시겠습니다. อธิษฐานด้วยกันนะคะ 살아계신 하나님 아버지, อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้า 우리에게 말씀을 주심을 감사합니다. ขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่มาถึงพวกเราในวันนี้ 내가 보기에 좋은 것이든지 내가 보기에 좋지 않은 것이든지 상관없이 เราจะไม่สนใจว่าสิ่งใดดีสิ่งใดไม่ดีสำหรับเราในสายตาของเราอีกต่อไป 나에게 가장 선한 것이 무엇인지 아시는 주님만을 따라 신뢰하며 갑니다. เราจะทำตามสิ่งที่พระองค์ทรงเห็นว่าดีเท่านั้น 우리에게 선한 목자 되어 주시옵소서. ขอบคุณสำหรับพระคำของพระองค์ในวันนี้ 우리에게 선한 아버지가 되어 주시옵소서. ขออธิษฐานที่เราจะถวายเกียรติแด่พระบิดาของเรา 말씀을 따라가는 우리 모두가 온전히 그 안에서 힘을 얻게 하여 주시옵소서. ดำเนินชีวิตตามพระวจนะคำของพระองค์อย่างสิ้นสุดดวงใจของเรา 우리의 모든 삶에서 하나님의 보시기에 좋았더라가 이루어지게 하여 주시옵소서. อธิษฐานตามในสิ่งที่พระองค์ทรงบอกกับเราว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่ดีสำหรับเรา 그래서 온전히 우리의 삶을 통해서 주님만 영광받아 주시옵소서. อธิษฐานที่ขอพระองค์ที่จะเปิดดวงใจของเราที่จะเชื่อฟังพระองค์อย่างสิ้นสุดดวงใจของเรา 감사드리며 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าและฝากพวกเราทุกคนไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน 아멘. 아멘.